สวัสดีครับเรามาดูคลิปที่33นะครับในส่วนของการใช้งาน EditCam นะครับซึ่งผมจะพูดต่อในส่วนของการแก้ไขในส่วนของ Edit Machine Data Library นะครับในส่วนของการดึงในส่วนของฟีดรอบแล้วก็ความลึกการกัด Step Over ออกมาให้เราอัตโนมัตินะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเราเข้าไปที่ส่วนของเมนูนะครับแล้วก็ Tool ด้านล่างสุดนะครับก็จะมีในส่วนของ Edit Machine Data Library อยู่จากคราวที่แล้วที่เราพูดในส่วนของ Tool Machine Data นะครับตรงนี้ก็คือเซตใส่ไว้ที่ตัว Tool นะครับเราเลือก Tool ไหนมาปุ๊บมันก็จะดึงค่าตาม Tool นั้นขึ้นมาเลยนะครับถัดมาเรามาดูในส่วนของ Machining Data นะครับในส่วนของ Machining Data เนี่ยเขาจะลิงก์3อย่างนะครับก็ลิงก์ในส่วนของ Tool Material นะครับชนิดของ Material ของ Tool เป็นอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของ Cutting Method นะครับก็จะเป็นลักษณะการกัดนะครับแล้วก็ในส่วนของ Part Material นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลด้านล่างอยู่นะครับในแต่ละส่วนนะครับสามารถไปแอดในแต่ละสล็อตตรงนี้ได้นะครับในส่วน Cut Method ต้องการแอดอะไรเพิ่มไหมนะครับในส่วนของ Tool Material นะครับต้องการแอดอะไรเพิ่มหรือเปล่าในส่วน Material นะครับก็สามารถ Insert ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับถัดมาก็ในส่วนของ Part Material นะครับต้องการมี Part Material อะไรที่แตกต่างจากนี้ไหมนะครับถัดมาเราก็มาดูวิธีการแอดในส่วนของ Feed รอบ Auto นะครับตอนนี้เรามีในส่วนของ Tool Material ที่มีประมาณนี้นะครับผมจะเลือกใช้สักตัวหนึ่งแล้วกันในส่วนของ TMC 0003 ตัวนี้นะเป็นคาร์บายนะครับถัดมาก็ในส่วนของ Cut Method นะครับผมเลือกเป็นลักษณะของ End Milling นะครับเป็น 0007 นะครับถัดมาก็ในส่วนของ Part Material ที่จะเข้าไปกัดนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Copper แล้วกันนะครับในส่วนของ281นะครับผมก็ทำการ Insert นะครับเข้าไปนะครับถ้าเราเจอในส่วนของ Tool ที่เป็นชนิดนี้แล้ว Diameter 12นะครับความยาว75นะครับปกตินะครับถัดมาก็ในส่วนของความลึกการกัดนะครับ0.5 Step Over สัก8มิลแล้วกันนะครับถัดมาก็ในส่วนของ Spindle Speed นะครับผมตั้งไว้ 3,500 ในส่วนของ Feed นะครับสัก 1,200 แล้วกันนะครับด้านล่างก็เป็น50 100 100 100นะครับประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเจอ Material ของ Tool ตัวนี้นะครับแล้วก็ Material ของ Part ที่เราจะกัดเป็นทองแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของลักษณะกัดเป็น End Min นะครับแล้วก็ Diameter 12 มิลเนี่ยเขาจะปล่อยฟีดปล่อยรอบออกมาประมาณนี้นะครับโอเคนะครับถัดมาผม Insert เข้าไปอีกตัวแล้วกันนะครับเป็น Diameter 8แล้วกันนะครับยาว75เหมือนกันแล้วกันนะครับตามค่ามาตรฐานตอนที่เราสร้างเลยนะครับ 0.5 นะครับตัวทีนะครับผมปรับเป็น 0.3 แล้วกันนะครับ Step Over นะครับสัก5มิลนะครับ Spindle 4,500 ฟีด800ด้านล่างก็50 100 100แล้วก็100แล้วก็โอเคออกมานะครับเราก็จะได้ค่า Database ที่เราสร้างขึ้นไว้2ตัวนะครับก็คือเป็น12มิลกับ8มิลนะครับโอเคนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะลิงก์นะครับเราก็ต้องมีค่า3อย่างที่เหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของ Machine Method View นะครับอย่างสมมติว่าเราจะใช้ Lab นะครับตัวของ Lab เป็น End Milling อยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าเราเข้าไปในรูปของประแจนะครับก็จะเป็น 007 ตามที่ผมเลือกมาอยู่แล้วนะครับผมโอเคผ่านไปนะครับถัดมาก็ในส่วนของ Geometry View นะครับในส่วนของ Workpiece นะครับถ้าเราเข้า Workpiece นะครับในส่วนของ Material นะครับตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวของ Copper นะครับ281ตัวนี้นะครับโอเคครับถึงจะดึงรอบฟีดออกมาได้นะครับโอเคถัดมาก็ในส่วน Tool นะครับผมสร้าง Tool ในส่วนของ Diameter 12นะครับผ่านไปนะครับ Diameter 12ในส่วนของ Material นะครับผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวของ003นะครับเพื่อจะให้ดึงฟีดรอบออโต้นะครับโอเคนะครับถัดมาก็เป็น8แล้วกันครับแล้วก็โอเคนี่ก็ Diameter 8นะครับMaterial ของ Tool ก็เป็นคาร์บาย003เหมือนกันนะครับโ
คราวนี้ถ้าเรา create operation ขึ้นมานะครับเราเลือกใช้เป็น new 12 ตัวนี้นะครับแล้วก็ workpiece แล้วก็ lab ปกตินะครับพอเราเข้าไปในส่วนของ feed and speed นะครับแล้วก็สามารถคลิกในส่วนของ set machine data ได้เลยนะครับตัวของรอบของ12 มิลนะครับก็จะออกมา 3,500 นะครับฟีดก็ 1,200 นะครับโอเคความลึกการกัดก็ 0.5 step over 8 มิลผมลองเปลี่ยนโทนนะครับเป็น 8 มิลนะครับแล้วก็เข้าไป feed and speed นะครับแล้วก็ set machine data นะครับ 4,500 นะครับโอเค edit machine data library นะครับในส่วนของการใช้แบบ 3 ลักษณะก็คือเชื่อมโยงกับ tool เชื่อมโยงกับตัวของลักษณะการกัดแล้วก็เชื่อมโยงกับในส่วนของ part material ที่เราต้องการเข้าไปกัดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปถัดไปก็จะไปดูในส่วนของงานเจาะนะครับเพราะว่าในลักษณะงานจริงนะเวลาที่เราทำงานส่วนแรกเลยก็คือเราจะมักจะทำการเจาะรูนะครับถ้าเกิดว่าเป็น finishing page มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ